มันเหมือนกับจะเถียงกันอยู่แค่ประเด็นเดียวมั้งของอาจารย์เชนกับนายอาร์มเนี่ยในมุมผมนะอันนี้ผมไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่าก็คือคนกำลังจะตีความว่าแซะหรือไม่แซะตั้งใจแซะหรือไม่ตั้งใจแซะกับการที่ใช้คำว่า same energy รูปตัวเองทำพัดลมกับอาจารย์เชนไปที่เชียงใหม่ใช่ไหมแล้วก็มีทำนวัตกรรมเครื่องกรองอากาศที่สามารถส่งข้อมูลได้ด้วยการที่เอาภาพสองอันนี้มาแปะด้วยกันแล้วเขียนคำว่า same energy เนี่ยแซะไม่แซะอันนี้คือผมต้องถามพี่บิ๊กก่อนว่าพี่บิ๊กรู้จักมีม same energy ไหมไม่รู้จักคือไอ้คำว่า same energy เนี่ยมันเป็นมีมที่ต่างประเทศเนี่ยใช้กันแพร่หลายแล้วผมก็รู้จักคือถ้าสมมุติว่าชอบแบบว่าดูคอนเทนต์ต่างประเทศชอบเรื่องมีมอะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้าใจอยู่แล้วว่าไอ้คำว่า same energy หรือไอ้มีมเนี่ยมันหมายถึงอะไรซึ่งอันนี้ผมพูดแบบเป็นกลางไม่เข้าข้างฝ่ายไหนเลยนะ same energy เนี่ยสำหรับในบริบทของมีมเนี่ยมันไม่ใช่การแซะมันเป็นการบอกว่าสองสิ่งนี้เหมือนกันแค่นั้นอันนี้คือบริบทของมีมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่รู้ว่ามีมนี้หมายถึงอะไรอ่ะก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่การแซะถ้าใครที่ไม่รู้จะมองว่ามันเป็นการแซะผมก็พอจะเข้าใจได้คำถามคือถ้าคุณไม่รู้แล้วคุณมารู้ทีหลังอ่ะอันเนี้ยผมว่าคือจุดตัดคืออธิบายเหตุการณ์ก่อนแล้วกันนะเป็นลำดับในอาร์มเนี่ยเขาเคยทำคลิปเมื่อนานมาแล้วเกี่ยวกับการทำเครื่องกรอง DIY พัดลมหรือการทำDIY พัดลมเครื่องกรองอากาศห้องแรงดันบวกอะไรก็ว่าไปอ่ะแต่ว่าเขาเคยทำ DIY แล้วอาจารย์เชนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนทำแต่ว่าพูดถึงว่าเฮ้ยคนไทยอ่ะก็มีการทำ DIY ในอาร์มเขาเลยมองว่าเนี่ยมันเหมือนกันเขาก็เอาภาพมาแปะ2 ภาพแล้วก็เขียนว่า same energy แค่นั้นนี่คือบริบททั้งหมดถ้าคุณเข้าใจมีมแต่ว่าคนที่ตีความเนี่ยเข้าไปตีความบอกว่าคุณกำลังจะเอาตัวเองไปเทียบกับอันนั้นมันเป็นหลังจากที่มีดราม่าแล้วมีคนมาสรุปแบบกวนตีนคือมันไม่ได้เกี่ยวกับต้นตอมันเป็นอย่างนี้คือพอในอาร์มเขาแปะไปปุ๊บผมจำได้เลยโพสต์ในเพจ Facebook 3:11 นาทีโอ้โหเชี่ยแล้วไม่นานก็มีคนมาพิมพ์แซะฝั่งอาจารย์เชนอาจจะเพราะว่าเขาไม่ชอบทางพรรคหรือไม่ชอบอาจารย์เชนเป็นการส่วนตัวอะไรก็ว่าไปมันเลยเป็นเหมือนจุดที่ทำให้คนที่เป็นแฟนคลับอาจารย์เชนคนที่เชียร์ฝั่งพรรคเพื่อไทยคนที่เชียร์ฝั่งพรรคแดงเขามองว่าเฮ้ยมึงมาแซะอาจารย์เชนทำไมก็เรียกว่าสลิงก็เลยแตกแล้วก็มาแซะกลับแล้วมันก็กลายเป็นแซะมาแซะกลับแซะมาแซะกลับโดยที่ตัวในอาร์มเองไม่รู้เรื่องนึกออกใช่ไหมคือในอาร์มโพสต์มีมแค่แบบว่าเฮ้ยทำแบบเดียวกันเลยว่ะหมายความว่ากลุ่มคนที่ไปโจมตีอาจารย์เชนตอนแรกเนี่ยเป็นคนเริ่มเรื่องไหมถ้าจะมองให้แฟร์ใช่คือไปโจมตีประมาณว่าอาจารย์เชนเนี่ยเขาบอกว่าคนไทยเนี่ย DIY ห้องแรงดันบวกเนี่ย 3,600 บาทมีคนไปแซะว่าแบบเฮ้ยไอแบบเนี้ยทำแม่งไม่ถึง1,000เลย 3,600 แม่งโคตรแพงเลยมันก็เลยเป็นจุดแรกไงนึกออกใช่ไหมซึ่งอันนี้เป็นอาจารย์เชนเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องด้วยไม่คือกูไม่รู้ว่าถูกไม่ถูกกูแค่บอกว่ามันมีคนไปแซะมันก็เลยพอมันเริ่มมีคนแซะปุ๊บมันก็สลิงแตกมันก็ทะเลาะกันมันเลยกลายเป็นว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มาจากคนเข้าใจมีมผิดแต่มันมาจากคนอยากจะโยงเข้าประเด็นการเมืองแหละต่อให้แม่งเข้าใจมีมถูกแม่งก็จะโยงเข้าประเด็นการเมืองนึกออกปะอยู่ดี แต่ว่าที่ผมฟังเขาอธิบายก็คือว่ามันไม่เหมือนกันไงของนายอาร์มันถูกกว่าเพราะว่ามันเป็นแค่ระบบกรองแต่ว่าอันนี้มันมีระบบตรวจจับส่งข้อมูลด้วยมันก็ต้องมีแพงกว่านิดหน่อยซึ่งโดยรวมเขาบอกว่าอันนี้คือถูกแล้วอะไรประมาณนี้สุดท้ายแล้วคนที่เขาทำเขาก็ออกมาชี้แจงนะกูว่าไปฟังเขาอยู่ก็อันนั้นมันก็เป็นเหมือนส่วนขยายก็เรียกว่าน่าจะจบไปแล้วมั้ยอันนี้ใช่แต่มันเป็นดราม่าที่จบไปแล้วแต่มันก็ค่อนข้างน่าปวดหัวตรงที่สุดท้ายแล้วอ่ะไม่ว่าจะฝั่งไหนฝ่ายไหนคนไทยแม่งก็ต้องแบ่งฝั่งเหรอวะพอมันมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องแค่นิดเดียวอ่ะมันต้องทำให้เป็นประเด็นใหญ่ทั้งที่จริงๆมันไม่ใช่ประเด็นใหญ่ไงในคอนเทกต์ของมีมอ่ะแม่งไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเลยแต่สุดท้ายมึงเห็นแค่คนหนึ่งที่แม่งมีความเกี่ยวข้องกับการเมืองมึงก็ต้องโยงไปเรื่องการเมืองผมว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนฝ่ายไหนแม่งก็เป็นการกระทำที่มันไร้มันสมองอ่ะ นี่ผมไม่ได้โจมตีฝ่ายเดียวนะทุกอย่างคุณจะโยงเข้าการเมืองให้ได้ถ้าไม่ใช่คนฝั่งคุณก็จะด่าถ้าเป็นคนฝั่งคุณก็จะอวยมันคือคนไร้มันสมองอ่ะ
สำหรับผมคือการกระทำของคุณแม่งก็ไม่ต่างจากไอ้น้องที่ไปต่อยเขาวันสงกรานต์แค่เพราะว่ากูหมั่นไส้อ่ะบางทีมันแบบ โอ้โห ทำไมวะพี่บุ๋ม มัน จัดล มั ง น ไปทีเดียวกันเลยเหรอ มันไม่ได้คือคุณไม่มีความสามารถในการแยกแยะเลยเหรอว่าเรื่องบางเรื่องคุณไม่ควรจะโยงเข้าการเมืองอะไรเงี้ย แล้วถ้าโยงไปแล้วเสือกผิดอีกมันก็ยิ่งเงิบไงมันก็ยิ่งพังไปหมดแล้วกลายเป็นว่า ใช่ แทนที่มึงจะเฟียสกลายเป็นมึงพาเพื่อนหน้าแตกไปหมดประมาณนี้ ใช่ ใช่ไหม ประเด็นรองก็คือประเด็นของคนที่มาทีหลังแล้วไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นคืออะไร แต่มาคิดว่าไอ้คำว่า same energy ของนายอาร์มเนี่ยคือการแซะก็คือไม่เข้าใจมีมแล้วคิดว่านายอาร์มแซะแล้วก็ไปด่าเขาตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นประเด็นรองอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจที่จะมานั่งคุยกัน ว่า คือตามหลักปุถุชนคนทั่วไปที่อยู่กันในสังคมแบบดีๆเนี่ย อ่า ถ้าสมมุติว่ามึงได้ยินคำพูดของใครก็ตาม แล้วมึงรู้สึกมึงไม่พอใจ แล้วมึงก็ด่าเขาไป อืม แต่มึงมารู้ทีหลังว่า มึงฟังผิดมันเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะ มึงก็ควรจะขอโทษไหม yes สมมติพี่ definitely บิ๊กพูดอะไรกับผมมา แล้วผมนึกว่าพี่บิ๊กด่าผมก็เลยด่าพี่บิ๊กว่าแบบเฮ้ยเชี่ยมึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะแล้วพี่บิ๊กเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยเมื่อกี้กูพูดถึงพ่อมึงไม่ใช่เหมือนถึงมึง เออ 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 คือคนปุถุชนทั่วไปอ่ะ ที่แม่งมีมาสมองมันก็ต้องแบบอ๋อไอ้กูขอโทษ ใช่ แต่ว่ามันกลายเป็นว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย ที่มันไม่เข้าใจมีมเว้ย อืม แล้วมันนึกว่าไอ้คำว่า same energy ของนายอาร์มเนี่ย คือไปแซะก็เลยไปด่า แล้วพอมีคนมาอธิบายว่าเฮ้ยเขาไม่ได้แซะไอ้คำว่า same energy เนี่ยมันเป็นมีมเขาพูดถึงเฉยๆแล้วนายอาร์มเขาก็ชมอาจารย์เชนบ่อยๆแทนที่มันจะขอโทษไปด่าเขาต่อ สรุปคือเรื่องนี้คือมั่วกันไปหมดไอ้เหี้ยเละเทะไปหมดทุกคน มึงเหมือนแม่ของไอ้น้องที่แม่งไปต่อยคนในสงกรานต์น่ะ คือลูกมึงไปต่อยเขาอะ เออ แทนที่มึงจะไปขอโทษ ไอ้เชี่ยมึงให้ท้ายลูก คือ ไอ้สัตว์มันคนในสังคมมันเป็นแบบนี้กัน ผมก็ไม่รู้ว่าแม่งเยอะแค่ไหนอะแต่ว่าใครที่เป็นแบบเนี้ย คือคนลองนึกดูดีว่าแบบ ตามปกติทั่วไปอะมันสมเหตุสมผลแล้วเหรอกับการที่ถ้าคุณไปได้ยินอะไรมา แล้วคุณเข้าใจผิดเองอะ อืม แล้วคุณไปพูดจาต่อว่าคนอื่นอ่ะ เออ พอคุณรู้ความหมายจริง ๆ แล้วอ่ะ คุณรู้แล้วว่าคุณเข้าใจผิดอ่ะ มันเป็นเรื่องปกติหรือมันเป็นเรื่องที่สมควรแล้วไม่ใช่เหรอที่คุณจะต้องขอโทษกูเข้าใจผิด แต่พอมันเป็นสงครามแห่งการเมืองปุ๊บมันก็คือไม่มีคำว่าถอยไงกู ใช่ ไม่มีถอยก็คือดันกันไปอะใครจะหน้าด้านใครจะเหนื่อยกว่ากัน เป็นโลก ใช่ ที่แบบโสมมที่ผมเคยเข้าไปอยู่นะผมยอมรับ ผมไม่ได้จะบอกว่าผมฉลาดผมอยู่เหนือ ตอนเด็กๆผมก็เคยเข้าไปอยู่ในโลกเฮี้ยเนี่ยไปเป็นปีๆเหมือนกันไปเถียงกับคนเนี่ยแล้วสุดท้ายมันทำลายชีวิตกูเองไงกูก็เลยจะมาบอกมาเตือนเนี่ยว่าไม่เวิร์กเลยเว้ยถ้าเกิดว่าเราจะปล่อยให้การถกเถียงเนี่ยมันไม่มีคำว่าตรงกลางร่วมกันก็คือว่าเอาใครเหนื่อยก่อนแล้วหยุดไอ้เฮี้ยอย่างเงี้ยก็คือจบ ใช่ว่าหลักการง่าย ๆเลยของประชาธิปไตยอ่ะรับฟังเสียงที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแค่ความผิดพลาดของตัวคุณเองอ่ะคุณยังรับไม่ได้อ่ะคุณจะไปรับฟังเสียงคนอื่นที่มันแตกต่างจากความคิดของคุณได้ยังไงวะ ยิ่งยาก แล้วถ้า เข้ไปใหญ่ คุณอยากจะให้ประเทศแม่งเป็นประชาธิปไตยอ่ะคุณเป็นประชาชนคนหนึ่งของประเทศอ่ะมันก็ต้องเริ่มที่ตัวคุณอ่ะใช่ปะ ใช่ผม คือค เอา น ไป อื่น ผม ไม่ พูด เป็น ถู ป ก ระชาธิปไตยหมดแล้วแต่คุณยังไม่เป็นอ่ะ ประเทศมันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ไง ทุกคนในประเทศมันก็มีหน้าที่ที่แม่งจะต้องทำตัวให้แบบสมกับเป็นประชาชนของประเทศที่แม่งเป็นประชาธิปไตยด้วย ไม่ใช่แค่แบบว่ากูอยากได้ประชาธิปไตยกูอยากได้ประชาธิปไตย แต่ว่าคุณทำตัวเหมือนเป็นเผด็จการซะเองอะอันนี้เนี่ยย้ำอีกครั้งนะผมไม่ได้อยากจะพูดถึงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คือผมว่าแม่งทุกฝ่ายมันก็มีคนแบบนี้หมดอ่ะ ผมจะพูดถึงคนที่ทำตัวแบบนี้อะไม่เกี่ยวกับฝ่ายไหน ใช่ อันนี้ผมเห็นด้วยพี่บวง อยากจะฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่รับชมอยู่ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบหรือสนับสนุนนโยบายการเมืองแบบไหน แต่ว่ามันต้องมี common ground ที่เราไม่ได้เอาตัวลงไปทิ้ง แบบว่ากูได้แต่ชมฝั่งกูแล้วกูได้แต่ด่าฝั่งตรงข้ามอ่ะคุณต้องพยายามให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ เพื่อถอดนิสัยอิมมาชัวนั้นออกมาจากตัวคุณเอง ไม่ได้เพื่อแค่สังคมแต่มันเพื่อตัวคุณด้วย เพราะว่าถ้าคุณปล่อยให้มันเติบโตแล้วมันงอกไปในตัวคุณนะมันก็จะคล้ายๆกับสิ่งที่ผมเจอก็คือ มิตรภาพดีๆในชีวิตมันจะถอยห่างหนีไปเรื่อยๆไม่มีใครอยากคุยกับคนแบบนี้หรอกถ้าเกิดมันเป็นไปเรื่อยๆพูดตรงๆเสียดายเพื่อนนะเว้ยก็มีฝั่งได้แต่มึงหาคอมมอนการนิดหนึ่งว่าไอ้เหี้ยอันนี้กูผิดไอ้เหี้ยอันนี้มึงถูกอะไรเงี้ยมึงต้องคุยอันนี้กันได้เว้ยแค่นั้นเองก็ดูตัวอย่างของพรบตายดีอ่ะมันก็เป็นหลักฐานให้เห็นนะว่า
เราเป็นคนในประเทศเรามีความเห็นตรงกันได้เว้ย เออ มันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยมึงกับกูเนี่ย มันมองไม่ตรงกันก็คือมันเป็นคนละฝั่งมันไม่ใช่ yes อืม